การฟังปาฐกถาธรรมะมันเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบนั่งพักหน้าที่ใดที่หนึ่งซึ่งสามารถจะได้ยินเครื่องขยายเสียงชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วจงตั้งใจฟังด้วยดีเพื่อให้ได้ประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟังตามสมควรแก่เวลาวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่2ของฤดูกาลเข้าพรรษาญาติโยมในวันเข้าพรรษาได้รับการขอร้องว่าให้อธิษฐานใจไว้ว่าเราจะมาฟังธรรมทุกวันอาทิตย์ในฤดูกาลเข้าพรรษาเพื่อจะได้ฟังติดต่อกันไปตลอดเป็นเวลา3 เดือนเมื่อถึงวันอาทิตย์ท่านทั้งหลายก็ได้มาตามที่ได้ตั้งใจไว้การมาวัดในวันอาทิตย์ก็เหมือนกับการมาวัดในวันพระเหมือนกันเพราะว่าวันพระน่ะคือวันที่เราตั้งใจทำดีคิดดีพูดดีก็เรียกว่าเป็นวันพระของเราแม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันพระตามนิยมแต่ว่าเราไปคิดเรื่องไม่ดีทำเรื่องไม่ดีไปสู่สถานที่ไม่ดีวันนั้นก็ไม่ใช่เป็นวันพระให้เข้าใจว่าวันพระคือวันที่เราตั้งใจประพฤติดีประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจก็เรียกว่าเป็นวันพระของพวกเราเช่นวันอาทิตย์นี่ตามปกติโดยนิยมก็ไม่ใช่วันพระตามแบบโบราณแต่เราถือว่าเป็นวันพระโดยการปฏิบัติเพราะว่าเมื่อถึงวันอาทิตย์เราก็มาวัดกันเรามาฟังธรรมเรามารับศีลเรามาบริจาคทานเพื่อบำรุงกิจการศาสนาก็ถือว่าวันอาทิตย์เป็นวันพระสำหรับเราแล้ววันพระคือวันขูดเกลาวันพระคือวันชำระชะล้างวันพระคือวันที่เราจะได้ตั้งใจชำระกิเลสซึ่งมีอยู่ในใจให้หดให้หายไปอย่างนั้นจึงจะเรียกว่าวันพระสำหรับการปฏิบัติไม่ใช่วันพระโดยนิตินัยแต่เป็นวันพระโดยพฤติคือการปฏิบัติของเราทุกคนจึงควรจะถือวันอาทิตย์ที่เราทำกิจอย่างนี้ว่าเป็นวันพระของพวกเราทั้งหลายในวันอื่นนั้นเราทำงานทำการอยู่บ้านอยู่เรือนมีธุระที่จะต้องทำอยู่ตลอดเวลาอันการทำงานในชีวิตประจำวันนั้นบางทีมันก็วุ่นวายใจสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในชีวิตถ้าสังคมในยุคปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ทำงานกันด้วยธรรมะแต่ทำงานด้วยความอยากทำงานด้วยความต้องการที่จะเอาผลมากๆทีนี้เมื่อจะเอามากได้เอาโดยสุจริตไม่ได้ก็เลยเอาโดยทางทุจริตเมื่อเอาโดยทางทุจริตก็เดือดร้อนใจกระทบกระเทือนไปถึงบุคคลอื่นๆทำให้เกิดปัญหาขึ้นด้วยประการต่างๆเราอยู่ด้วยความหวาดกลัวด้วยความระแวงภัยอันจะเกิดขึ้นแก่ตนภัยที่เกิดขึ้นแก่ตนนั้นไม่ได้เกิดมาจากอะไรแต่ว่าเกิดมาจากการที่เรากระทำผิดคือเราคิดผิดเราพูดผิดเราทำอะไรผิดการกระทำนั้นกระทบกระเทือนต่อบุคคลอื่นสร้างปัญหาคือความทุกข์ความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่เขาเมื่อเราสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่เขาเราก็ต้องได้รับความทุกข์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราส่งอะไรออกไปเราก็ต้องรับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมาถ้ากับเราโยนลูกบอลไปที่กำแพงเมื่อโยนไปมันก็กระดอนกลับมาหาเรามันไม่ไปทางอื่นมันกลับเป็นเส้นตรงมาหาเราทุกครั้งที่เราโยนมันก็กลับมาหาเราทุกทีอันนี้ฉันใดในการกระทำอะไรด้วยกายด้วยวาจาด้วยน้ำใจถ้าเราทำด้วยความทุจริตเขาเรียกว่าประพฤติกายทุจริตวาจาทุจริตมโนทุจริตแล้วผลที่เกิดขึ้นก็เป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อนเราหนีจากผลนั้นไปไม่ได้ อันนี้เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากเรากระทำเอง
แต่ว่าในบางเรื่องบางกรณีผู้ประพฤติทำงานนั้นเป็นคนเรียบร้อยทำงานด้วยความสุจริตไม่คิดคดโกงอะไรใครหรอกแต่มันก็มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเช่นเราไปทำงานในต่างจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รับเหมาไปสร้างทางทำนกกั้นน้ำหรือสร้างอะไรที่ในชนบทมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการไปทำงานเพราะว่าในถิ่นนั้นมันมีนักเลงอยู่แต่พวกนักเลงเนี่ยมันไม่ทำอะไรมันคอยแต่จะเอาเปรียบคนอื่นมันก็มาขู่มาบังคับขอความคุ้มครองความจริงมันก็ไม่ได้คุ้มครองอะไรหรอกแต่ว่ามันก็ขอความคุ้มครองจำนวนเท่านั้นเท่านี้ถ้าเราไม่ให้มันก็เบียดเบียนลักเครื่องมือเครื่องใช้นะมีเครื่องยนต์ใช้มันเอาเครื่องยนต์ไปเสียมีเครื่องอยู่2 เครื่องมันมาบอกว่าทำไมแค่ทั้ง2 เครื่องขอสักเครื่องเถอะต้องให้มันไปเจ้าพ่อมันจะเอาแล้วก็ต้องให้มันไปอันนี้เป็นปัญหาเป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อนของผู้ที่ปฏิบัติงานความจริงก็ทำงานด้วยความสุจริตนั่นแหละแต่ว่าไอ้พวกทุจริตมันก็มาเบียดเบียนทำให้เราสงสัยขึ้นว่าธรรมะไม่คุ้มครองเราหรือจึงได้เป็นไปเช่นนั้นธรรมะก็ยังคุ้มครองอยู่นั่นแหละไม่ใช่ว่าจะไม่คุ้มครองแต่ว่าไอ้เหตุการณ์มันจะพอหน้าเกิดขึ้นอย่างนั้นเราก็ต้องผ่อนผันสั้นยาวกันไปเขาขออะไรก็ให้มันบ้างผูกมิตรไมตรีกันไว้อย่าให้มันเบียดเบียนต่อไปหรือว่าเราจะไปทำงานในที่ใดก็ควรจะสืบเสาะว่าที่นั่นน่ะใครมันใหญ่อยู่บ้างมันใหญ่แบบนักเลงเป็นเจ้าพ่อประจำถิ่นเราก็ไปหาไปกราบไปไหว้ไปแสดงความคารวะเขาเรียกว่าไปเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางไอ้เจ้าที่ที่เป็นผีเป็นเทวดานะไม่ค่อยรุนแรงหรอกไม่ทำร้ายใครไอ้เจ้าที่มนุษย์นี่แหละมันสำคัญนักหนาถ้าเราไม่ไปกราบไหว้เจ้าเส้นสวงบวงบนมันก็รังแกอันนี้เมื่อเราจะไปไหนก็ต้องสืบเสียก่อนว่าที่นั่นน่ะใครเขาใหญ่เขาโตคับบ้านคับเมืองอยู่บ้างเราก็ต้องไปฝากเนื้อฝากตัวเอาดอกไม้ไปสักการะจะหน่อยมาไอ้ดอกไม้เนี่ยมันก็ไม่เอาแต่ใดนะมันต้องเอาของที่มันชอบเอาไปสักการะหรือว่าเชิญมากินเลี้ยงให้มันเมาจะสักมื้อหนึ่งไอ้พวกนั้นแต่มันได้เมาสักมื้อแล้วมันก็สบายใจมันให้ความคุ้นเคยกันกับเราที่จะไปปฏิบัติงานเราก็จะได้รับความสะดวกสบายในการปฏิบัติงานในสถานที่นั้นๆไม่เกิดปัญหาในเรื่องชาวบ้านทีนี้ทางวัดนี่ก็ควรจะไปคุ้นเคยด้วยเหมือนกันเราอย่านึกว่าพระสงฆ์องค์เจ้านี่ท่านไม่มีอะไรความจริงพระสงฆ์องค์เจ้าตามชนบทนั้นท่านมีอิทธิพลเหนือชาวบ้านเมื่อเราไปอยู่ในสถานที่ใดที่เราจะต้องทำงานเราก็ไปกราบไปไหว้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นสิทธิ์ของท่านก็จะได้บอกไอ้พวกแถวนั้นว่าคนนี้เขามาฝากเนื้อฝากตัวกับกูแล้วเว้ยเองอย่าไปเที่ยวรังแกนะถ้าท่านห้ามปรามไว้อย่างนั้นเราก็อยู่ได้โดยปลอดภัยไปที่ไหนนี่มันต้องพึ่งมันเราเดินกลางแจ้งพบต้นไม้ร่มๆก็ไปนั่งอาศัยพบศาลาพักร้อนเราก็เข้าไปอาศัยเราก็จะได้เกิดความเย็นอกเย็นใจไม่เกิดปัญหาคือความทุกข์ความเดือดร้อนในสถานที่นั้นๆอันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ธรรมะจะรักษาคุ้มครองเราเพราะเราประพฤติธรรมในข้อที่ว่าอัปปจายนะธรรมคือการอ่อนน้อมถ่อมตัวเราไปที่ไหนเราไปอย่างคนอ่อนน้อมถ่อมตัวมือ10 นิ้วนี่ยกมันไว้เรื่อยๆไหว้คันวันธนารอบทิศผูกมิตรกับคนเหล่านั้นไว้อันตรายที่จะเกิดกับเรามันก็ลดน้อยลงไปนี่เป็นเรื่องหนึ่งอยากจะขอฝากนักรับเหมาก่อสร้างหรือว่าไปทำงานห่างไกลจากกรุงเทพมักจะมีปัญหาเราก็แก้ด้วยธรรมะนี่แหละคือเอาความอ่อนโยนเข้าไปใช้
เราก็จะปลอดภัยส่วนเราทั้งหลายที่อยู่ในกรุงเทพซึ่งเป็นเมืองที่แออัดยัดเยียดสิ่งเป็นพิษในนครหลวงนี่มีมากสิ่งเป็นพิษจากธรรมชาติดินฟ้าอากาศอันทำให้เราเกิดความไม่สบายทางร่างกายสิ่งที่เป็นพิษทางจิตใจก็ทำให้เกิดอารมณ์เสียเช่นการจราจรคับคั่งไปไหนมาไหนมันก็ติดขัดทำให้เกิดอารมณ์ไม่สบายจิตใจหงุดหงิดงุ่นง่านเพราะฉะนั้นคนในสมัยนี้จึงมีอาการเป็นโรคประสาทกันมากอาการโรคประสาทนั่นมันเกิดจากอะไรเกิดจากความหงุดหงิดบ่อยๆไอ้เรื่องนั้นก็ไม่พอใจไอ้เรื่องนี้ก็ไม่พอใจตามภาษาธรรมะเขาเรียกว่าปฏิฆะปฏิฆะนี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าหงุดหงิดนั่นเองหงุดหงิดงุ่นง่านอะไรมากระทบก็เกิดอารมณ์หงุดหงิดคือไม่สบายใจรำคาญใจกับสิ่งที่มากระทบนั้นเช่นเราได้ยินเสียงแต่บ่อยๆเกิดอาการหงุดหงิดขึ้นมาได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งเกิดอาการหงุดหงิดขึ้นมาหรือว่าใครทำอะไรให้เราไม่ชอบใจเราก็เกิดอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาเรื่องเหล่านี้ทำให้เกิดปัญหาทั้งนั้นทำให้จิตใจไม่สบายวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่ได้ใช้หลักธรรมะเป็นเครื่องประเล่าประโลมใจไว้ปลอบใจไว้อารมณ์เหล่านั้นมันก็ทำให้เรารุนแรงขึ้นในเราก็เป็นคนนิสัยเสียนิสัยเสียคือเสียไปในทางว่าขี้โกรธใจร้อนใจเร็วอะไรมากระทบนิดกระทบหน่อยทนไม่ค่อยจะได้เลยกลายเป็นคนหุนหันพลันแล่นจะพูดจาอะไรก็ไม่หวานหูพูดคำห้วนๆสั้นๆไม่มีคำสุภาพนิ่มนวลต่อท้ายเช่นปฏิเสธก็ไม่เอาอันนี้ไม่มีคำต่อท้ายหรือไม่ใช่คำสุภาพหรือว่าจะพูดกับใครก็ดูมันดุดันไปตลอดเวลาทำไมจึงเป็นอย่างนั้นนี่แหละเขาเรียกว่าเกิดจากอารมณ์เสียจากเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้เราสังเกตคนที่ทำงานติดต่อกับคนมากๆเช่นว่านางพยาบาลนี่เป็นตัวอย่างคนเคยบ่นอยู่เสมอว่าไปโรงพยาบาลนี่นางพยาบาลนะไม่อ่อนหวานใช่เลยพูดจาเด็ดขาดพูดจาอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้มันก็น่าเห็นใจเขาเหมือนกันคนที่เป็นนางพยาบาลนี่ถ้าว่าไม่ได้อบรมจิตใจในด้านธรรมะให้สูงพอแล้วเรื่องหงุดหงิดมันเยอะเพราะว่าคนที่มาติดต่อนั้นมันหลายพวกหลายเหล่าแล้วก็นิสัยใจคอก็แตกต่างกันการพูดการจากิริยาท่าทางมันไม่ค่อยจะสบอารมณ์ก็ทำให้เกิดอาการอย่างนั้นแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเรามันมีหน้าที่อย่างนั้นหน้าที่จะต้องติดต่อกับคนหน้าที่ที่จะต้องบริการแก่คนที่มาหาเราเพื่อช่วยเขาให้สบายใจความคิดอย่างนี้มันไม่เกิดขึ้นในใจแต่คิดไปในเรื่องว่าแม้มันน่ากลุ้มจริงคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ใจมันก็กลุ้มเร่าร้อนพอเกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมาก็แสดงอาการหน้าบึ้งหน้าตึงไม่ยิ้มไม่หัวกับใครแล้วคือไม่มีอารมณ์ขันแล้วคนเราเนี่ยมันต้องมีอารมณ์ขันไว้มั่งถ้ามีอารมณ์ขันไว้มั่งแล้วมันสบายใจมีอะไรเกิดขึ้นก็หน้าขำแล้วก็เราหัวเราะไปตามเรื่องตามราวอย่างนี้จิตใจมันก็ดีขึ้นแต่นี่ไม่เรียกว่าไม่มีอารมณ์ขันมีแต่อารมณ์ขึงขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรมากระทบก็หงุดหงิดงุ่นง่านไม่สบายอกไม่สบายใจนี่มันเพราะสิ่งที่เราทำนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอะไรอันนี้คนอีกประเภทหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่โรงพักนี่มันยุ่งไม่ใช่น้อยเรื่องยุ่งทั้งนั้นคนมาหาแต่ละคนนะหอบความยุ่งมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนั้นไม่มีใครที่จะไปหาให้ตำรวจเย็นใจเพราะว่าถ้าเขาเย็นนะเขาไม่ไปโรงพักนี่มีแต่เรื่องร้อนทั้งนั้นผู้หญิงก็ร้อนผู้ชายก็ร้อนเด็กหนุ่มก็ร้อนเด็กสาวก็ร้อนคนแก่แล้วก็ยังร้อนอยู่ไปโรงพักมีเรื่องที่จะไปต้องแจ้งความจะไปขอร้องให้เจ้าหน้าที่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้แก่ตนด้วยประการต่างๆ
บางทีก็ไปกัน2 คนแล้วก็ไปเถียงกันต่อหน้าสารวัตรนะต่อหน้านายร้อยเลยนะเถียงกันนายร้อยก็นั่งกลุ้มอกกลุ้มใจก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาเถียงกันเนี่ยให้หายเหนื่อยก่อนพอเถียงกันจนเหนื่อยหอบแฮกๆแล้วก็เลยถามว่านี่มันเรื่องอะไรที่มาเถียงกันที่นี่นะต่างคนก็แปรดเข้าใส่กันอีกแล้วแล้วมันน่าทุ่มเลยนะคนเราที่นั่งอยู่ในสภาพเช่นนั้นก็น่าทุ่มใจเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ที่ติดต่อกับคนมากๆนี่มีแต่เรื่องกลุ้มเหมือนกันเพราะคนเอาความกลุ้มไปใส่ให้ตัวก็เลยรับความกลุ้มนั้นไว้ไม่ได้ใช้ธรรมะเป็นเครื่องปลอบโยนจิตใจไม่รู้จักมองลูกในแง่ขำขันหรือในแง่ที่ว่าสภาพมันเป็นอย่างนั้นมองลูกในแง่ว่าแหมมันยุ่งจริงๆกูละเบื่อเต็มทีแล้ววะอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งใจนะอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดีจะพูดจะจาก็ไม่มีน้ำมีนวลคนทั้งหลายก็ว่าแหมผู้กับเจ้าหน้าที่นี่เหลือเกินนะเป็นก็อย่างนั้นหรือแม้เจ้าหน้าที่แผนกอื่นๆที่ต้องติดต่อกับคนมากๆนี่ก็น่าเห็นใจเราที่ไปติดต่อถ้าไปพบอารมณ์ที่ไม่ค่อยจะหวานหูหรือว่ากิริยาท่าทางที่ไม่น่าดูนะเราอย่าไปซ้ำเติมเขาอย่าไปโกรธเขาอย่าไปเคืองเขาเป็นลูกอยู่คนหนึ่งแล้วเราอย่าไปเป็นลูกเพิ่มกันอีกคนหนึ่งให้ถือหลักไว้อย่างนั้นแล้วเราก็มองไปในแง่ว่ามันน่าเห็นใจคนมันมากมันหลายพวกหลายเหล่าหลายความคิดความอ่านจึงได้เกิดอาการอย่างนี้เราก็อย่าไปทำอะไรให้เขาเพิ่มความโกรธหรือว่าอย่าเอาเชื้อไปเติมลงในไฟอย่าเอาน้ำมันไปราดลงบนกองไฟมันจะลุกลามขึ้นใหญ่โตต่อไปแต่เราจะทำอย่างไรช่วยเขาได้เราก็ช่วยเขาไปตามฐานะนี่มันเป็นเช่นนี้เมื่อญาติโยมที่อยู่บ้านนี่ก็ปกติธรรมดานั่นแหละแต่มันก็มีเรื่องวุ่นวายใจเรื่องปัญหาในครอบครัวค่าไฟฟ้ามันก็แพงขึ้นน้ำประปาก็จะแพงขึ้นข้าวสารก็จะแพงอะไรก็จะแพงค่าของเงินก็ลดน้อยลงไปนิดหน่อยความจริงไม่กระเทือนอะไรหรอกค่าเดินรถในเมืองเราละมันกระเทือนเมื่อไปต่างประเทศแต่เราจะเอาเงินไทยไปซื้อเงินดอลลาร์อเมริกันนี่มันต้องเพิ่มขึ้นสมัยก่อนซื้อเพียง20 บาทเดี๋ยวนี้มันไป23 บาทมันเพิ่มขึ้นเราจะรู้สึกว่าเงินน้อยไปแต่ถ้าของในเมืองไทยมันก็อย่างนั้นแหละไม่กระทบกระเทือนอะไรหรอกแต่ว่าคนที่มีรายได้น้อยถ้าซื้อข้าวของแพงก็ไม่สบายใจคนที่ไม่สบายใจเพราะปัญหาในครอบครัวนี่มีมากเพราะอยู่หลายปากหลายท้องกินมันก็มากนุ่งห่มมันก็มากที่อยู่ที่อาศัยเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องเล่าเรียนเขียนอ่านของลูกเกิดเป็นปัญหาทั้งนั้นวันนั้นไปเทศที่กองทหารแต่ยังไม่ถึงเวลาเทศก็เลยเดินเตร่เข้าไปในหมู่เขานั่งกันอยู่เห็นพวกคุณจ่านั่งอยู่ก็เลยถามว่าได้รับเงินเดือนละเท่าไหร่เรานี่ขนาดนี้เทียบอย่างนี้บอกว่าเดือนละ 3,000 แล้วใช้จ่ายในครอบครัวนี่วันละเท่าไหร่วันละ100วันละ100มันก็เกลี้ยงไงมันจะไม่มีเหลือเลยบอกว่านั้นนะครับไม่เหลือนะแล้วไม่คิดตัดอะไรใช่มั่งเลยอย่าให้มันเหลืออยู่บ้างผมตัดเต็มที่แล้วเวลานี้บุหรี่ก็ไม่ดูดแล้วเหล้าก็ไม่ดื่มแล้วเวลานี้สโมสรที่เขาไปสนุกผมก็ไม่ไปแล้วเลิกงานผมก็กลับบ้านแต่ว่ามันก็ต้องวันละ100ทุกวันลูกกี่คนเรา6 คนนี่นะไม่ตัดเสียมั่งเนี่ยมันเกิดมามากมายเกินไปบอกว่ามันเกิดแล้วมันจะทำยังไงหลวงพ่อมันเกิดมาแล้วไอ้ก่อนที่มันจะเกิดก็ไม่พูดให้รู้มันไม่รู้เรื่องเลยมันเกิดมาเสียแล้วอันนี้ลูก6 คนไปโรงเรียนนี่เราลองคิดดูว่าคนละเท่าไหร่ให้สตางค์แก่ลูกนี่อย่างน้อยคนละ10 บาทมันก็ตั้ง60 บาทเข้าไปแล้วที่ลูกไปเรียนหนังสือนะมันก็มากเข้าไปแล้วก็ต้องนู่นนี่อะไรต่ออะไรอาหารการบริโภคมันก็ต้องเพิ่มขึ้นทำให้จิตใจไม่สบายมีอารมณ์ไม่ดีอันนี้ถ้าว่าไปกระทบกระทั่งอะไรกับเพื่อนบ้านเดี๋ยวก็มันโกรธขึ้นมาชกต่อยกันตีรันฟันแทงกันเดี๋ยวนี้ต้องไม่ชกไม่ต่อยกันแล้วบทมันน้อยไป
ต้องเปรี้ยงเข้าไปเลยพอมีเรื่องก็เปรี้ยงเข้าให้ดิ้นเสร็จไปเลยมันเป็นได้อย่างนั้นนี่ก็เรื่องความหงุดหงิดในสังคมจากปัญหาค่าครองชีพการเป็นการอยู่ในชีวิตประจำวันซึ่งเป็นปัญหาอยู่ทั่วไปแต่ว่าเราจะไปแก้เหตุการณ์อย่างนั้นมันก็ไม่ไหวมันเรื่องลูกเรื่องของลูกเรื่องของสังคมลูกมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่แต่จะเดือดร้อนเฉพาะบ้านเราเมืองเราบ้านอื่นเมืองอื่นก็มีปัญหาเหมือนกันข้าวของแพงนี่มันมีทั่วไปความเล่นแค้นมันก็มีทั่วไปถ้าจะเปรียบกันแล้วเมืองไทยนี่ยังสดใสอยู่ยังสบายอยู่ประเทศที่เขาลำบากมากกว่าเราอีกหลายสิบประเทศโดยเฉพาะประเทศในทวีปแอฟริกาเขาลำบากมากดูถ่ายรูปออกโทรทัศน์ทีไรแล้วมันเห็นแต่ก้างคนไม่เห็นคนเห็นแต่ก้างมันพึงป่องก้นปอดยืนหน้าสงสารมากมายก่ายกองชาวลูกก็ต้องช่วยกันส่งอาหารไปทางเรือบินเอาไปช่วยคนเหล่านั้นให้มันอยู่ทรมานต่อไปอีกหน่อยไม่ใช่เรื่องอะไรช่วยให้มันทรมานต่อไปถ้ามันตายไปก็หมดเรื่องไปแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้ตายให้อยู่ต่อไปมันยังไม่หมดเวรหมดกรรมที่เกิดมาลำบากอย่างนั้นเห็นแล้วก็ยิ้มออกคือเห็นสภาพอย่างนั้นแล้วก็ยิ้มสบายใจยิ้มสบายใจว่าบ้านเรามันไม่มีอย่างนั้นแม้จะมีคนลำบากยากจนก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นเจ้าหน้าที่โภชนาการโรงพยาบาลรามาเขาบอกว่าคนเมืองไทยนี่ขาดแคลนอาหารมากไอ้ที่ว่าขาดอาหารนะไม่ใช่หมายความว่าไม่มีกินไม่ใช่อย่างนั้นมีกินนะแต่ว่าอาหารมันไม่สมควรไม่มีอาหารประเภทบำรุงร่างกายให้เจริญเติบโตให้แข็งแรงเช่นเด็กกำลังเติบโตนี่ขาดอาหารเด็กน้อยๆนะอ้วนดีเด็กตามบ้านนอกถ้าเรามันยังกินนมมีอ้วนเพื่อนจมมั่มให้เพราะยานมนะมันผอมลงไปทันทีทีเดียวมันขาดอาหารนมแม่นี่สมบูรณ์ที่สุดเป็นอาหารเลี้ยงทารกที่ดีที่สุดใครที่เป็นแม่มันต้องเลี้ยงด้วยนมเลี้ยงไปสักอยากรู้ว่านมมันจะเหี่ยวจะแห้งอะไรเลยมันเหี่ยวตามธรรมชาตินะมันต้องลูกไม่ดูดมันก็เหี่ยวนะอายุมากก็มันก็เหี่ยวไปตามเรื่องของมันแต่ว่าเราควรเลี้ยงเขาด้วยนมมารดาการเลี้ยงลูกด้วยนมมารดานี่ทำให้เด็กรักแม่ให้เกิดความสำนึกในบุญคุณของแม่แต่ถ้าพอเกิดมาเราเลี้ยงด้วยนมหัวนมผงไอ้นมผงมันก็นมหัวแต่ก็เอาน้ำออกหมดกลายเป็นนมผงเด็กมันไม่ได้ใกล้ชิดมารดาไม่ได้แน่สนิทอยู่กับอกของคุณแม่โตขึ้นมันก็อย่างนั้นแหละความสำนึกในบุญคุณอะไรมันก็ไม่เท่าใดแต่ถ้าเราเลี้ยงด้วยนมเราอุ้มมาประทับอกอยู่ตลอดเวลาตั้งปีตั้งปีกว่าจะหย่านมนะแต่สมัยนี้เขาไม่กินนานขนาดนั้นนะ5-6 เดือนก็เลิกแล้วหย่านมแล้วไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนไอ้สมัยเอามาเป็นเด็กๆนี่เรียกว่าคุณแม่อุ้มตีนถึงดินแล้วยังดูดนมอยู่เลยเรียกว่ามันมีให้ดูดเรื่อยไปออกไม่ออกก็ดูดไปอย่างนั้นเรียกว่าดูดไปตามเรื่องตามราวมันรู้สึกว่าอบอุ่นที่ได้อยู่ในอ้อมอกของคุณแม่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกมันลึกซึ้งแต่ในสมัยนี้เนี่ยเราเลี้ยงลูกด้วยนมโคเด็กมันไม่ทราบซึ้งเท่าใดอันนี้น่าคิดเหมือนกันอันนี้ปัญหามันก็เกิดเด็กทารกเหล่านั้นขาดอาหารเพราะงั้นเด็กเราเล็กลงไปทุกวันร่างกายเกินไปดูในกองทหารนี่ตัวมันเล็กๆเวลานี้ก่อนนี่คนร่างกายใหญ่ๆนายทหารรุ่นก่อนนี่ใหญ่โตใหญ่ขนาดหลวงที่นาบโยธารัฐเลยใหญ่สูงอยู่ปืนใหญ่สมชื่อทีเดียวแต่เดี๋ยวนี้ทหารตัวน้อยๆตำรวจตัวน้อยๆแต่ว่าผู้ร้ายมันก็ตัวเล็กเหมือนกันมันก็พอสู้กันเหมือนกันไม่ใช่ว่าตำรวจตัวเล็กกับผู้ร้ายตัวโตไม่ใช่อย่างนั้นมันก็เล็กๆทั้งนั้นมันไม่โตแล้วแต่คนบางท้องถิ่นร่างกายโตชั้นพ่อแต่พอท่านลูกตัวเล็กลงไปแล้วนี่แสดงว่ามันขาดอาหารความจริงสมัยนี้อะไรก็มีมากแต่สมัยก่อนมันก็ดีกว่าอาหารสมัยก่อนสมบูรณ์ป่าสมบูรณ์ปลาในน้ำสมบูรณ์พืชผักก็สมบูรณ์ใครจะทำอะไรกินก็ไม่ลำบากเก็บผักมากินได้สบายจับปลามาแกงได้สบายก็สมบูรณ์เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีมันเพิ่มเครื่องลงไป
ค่าครองชีพบีบคั้นทำให้คนจิตใจไม่ดีทำท่าจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนทางใจทีนี้เราจะทำอย่างไรถ้าเราจะไปแก้ลูกมันไม่ได้แก้สังคมก็ไม่ได้เราจึงต้องหันมาแก้ตัวเราเองคือมาปรับปรุงตัวเราเนี่ยปรับปรุงจิตใจของเราเนี่ยให้มันพออยู่ได้ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันหนึ่งของชีวิตแล้วเราก็อยู่ได้โดยสบายไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายเกินไปอะไรน่าจะช่วยให้เรามีความสบายใจไม่หงุดหงิดวุ่นงานด้วยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นก็อาศัยธรรมะนี่แหละเป็นเครื่องช่วยเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อปลอบโยนจิตใจเพื่อศึกษาให้เห็นสภาพสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นอยู่จริงๆแล้วเราก็จะยิ้มได้ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนคำที่เขากล่าวว่ายิ้มได้เมื่อภัยมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ยิ้มรับสถานการณ์นั้นได้โดยไม่ต้องมีตกกังวลไม่ต้องมีปัญหาเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนกับสิ่งนั้นมากเกินไปอันนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระทางจิตใจการแบ่งเบาภาระโดยเข้าหาธรรมะนี่มันก็ทำได้หลายอย่างเช่นว่าวันอาทิตย์เราควรจะพักผ่อนบ้างอย่าทำงานกันตลอดทุกวันเขามีให้หยุดไว้แล้ววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ทำงานหรือวันเสาร์ก็ยังทำงานแต่พอวันอาทิตย์เราหยุดงานสักวันหนึ่งหยุดงานแล้วทำอะไรได้พักผ่อนทางร่างกายแล้วก็หาการพักผ่อนทางใจการพักผ่อนทางกายนะอยู่บ้านก็ทำได้เราไม่ไปทำงานแล้วก็นอนนอนอยู่กับบ้านนอนดูโทรทัศน์อะไรมันเพลินไปฟังวิทยุไปอะไรงั้นก็ทำได้แต่ว่าการพักผ่อนทางใจนั้นเราจะทำที่บ้านมันไม่สะดวกเพราะอะไรเพราะว่าที่บ้านมันยังมีเรื่องให้คุณข้องหมองใจยังมีเรื่องให้คิดให้นึกอยู่ตลอดเวลาเราก็ยังมีปัญหาที่เราจะต้องคิดต้องตรองอยู่เราจึงต้องแยกตัวออกจากบ้านพอถึงวันอาทิตย์จะแยกตัวออกจากบ้านไอ้การแยกตัวออกจากบ้านนี่เขาทำกันอยู่ทั่วไปแหละแต่ว่าแยกตัวแล้วเขาไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวบางแสนหรือว่าไปเที่ยวหัวหินหรือว่าไปเที่ยวตามสวนสาธารณะที่เขาจะโฆษณากันว่ายกทะเลมาตั้งไว้บนบกแล้วอะไรต่างๆนี่ก็เรียกว่าแยกตัวออกจากบ้านเพื่อไปพักผ่อนตามสถานที่เหล่านั้นเพราะว่าเราไปที่เหล่านั้นมันก็หนีปัญหาไม่พ้นทำไมหนีไม่พ้นเพราะไปอย่างนั้นมันก็ต้องรับอารมณ์เช่นเราไปเที่ยวพัทยารับอารมณ์ไปก่อล้านมันก็รับอารมณ์อะไรขึ้นมาอีกเยอะๆทำให้เกิดความรู้สึกในใจไม่ดีหรือว่าไปเที่ยวตามที่ต่างๆเมืองสนุกเมืองเนรมิตอะไรก็ตามใจนั่นเรื่องต้องจ่ายทั้งนั้นถ้าเราพาเด็กไปเด็กก็ไปสนุกไปเพลิดเพลินเราก็ต้องจ่ายเด็กมันจะซื้อมันจะซื้อนี่ไอ้คนอื่นเขามีไอ้ลูกเรามันก็อยากได้ถ้าไม่ให้มันมีมันก็น้อยเนื้อต่ำใจมันอาจจะคิดว่าคุณพ่อไม่รักเนื้อคุณแม่ไม่รักเนื้อมันไปหลายเรื่องจะเกิดปัญหามากมายมันไม่ถูกต้องถ้าจะมาพักผ่อนทางใจแล้วก็ควรจะมาวัดดีพักผ่อนทางใจเหมือนจะมาวัดชลประทานโยมได้พักผ่อนคือมานั่งพักให้สบายใจตามใต้ร่มไม้ในศาลาฟังเสียงที่ดังออกมาจากเครื่องขยายเสียงเทปยังไม่ปาฐกถาก็มีเทปดังออกมาเรานั่งฟังให้สบายใจทำใจให้สงบให้ไปอยู่กับเสียงนั้นได้เกิดปัญญาได้เอาสิ่งนั้นมาเป็นเครื่องประกอบในการดำเนินชีวิตประจำวันจะทำให้เรามีความทุกข์น้อยมีความหงุดหงิดวุ่นงานน้อยทวงการเป็นลูกประสาทให้มันช้าลงไปสักน้อยมันดีหรือไม่เรามาอย่างนั้นนะที่ญาติโยมเห็นผลแล้วว่าไปวัดดีสบายแต่ว่าบางวัดไปเริ่มก็ไม่สบายอีกเหมือนกันเพราะว่าสถานที่ไม่อำนวยสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะไม่สมแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะให้เราก็ไปแล้วมันก็ไม่สบายบางทีไปแล้วกับพุ่มใจเสียอีก
โยมบางคนบอกว่าผมวัดเพื่อจะไปทำบุญแล้วก็มีความกลุ้มใจทำไมถึงได้กลุ้มใจเพราะว่าไปถึงในวัดนี่มีพระองค์หนึ่งนั่งเปิดเครื่องขยายเสียงแล้วก็เปิดเพลงดังกองวัดเลยเพลงอะไรเพลงลูกทุ่งเพลงลูกเป็นกันอย่างนั้นคนมาวัดนี่เขาไม่ชอบเพลงแล้วเหมือนโยมที่มาวัดนี่ไม่อยากฟังเสียงเพลงแล้วหนวกหูเราไม่ชอบไอ้ของเราไม่ชอบจะมารำคาญหูเลยแต่ถ้าชอบมันก็ไม่รำคาญอะไรเราอยากจะมานั่งเงียบหรือว่าอยากจะได้ฟังเสียงของพระแต่วัดนั่นท่านก็ไม่มีเสียงพระดังออกไปท่านก็เปิดเพลงของท่านไปตามเรื่องตามราวบางทีไม่มีเพลงก็อุตส่าห์หาพิณพาทย์มาให้โยมสบายใจให้เจ้าพิณพาทย์พอตีแล้วก็ตีไม่หยุดเลยโยมก็นั่งรำคาญอยู่อย่างนี้ไปแล้วมันไม่ว่าจิตมันไม่ว่ามันหนวกหูมันรำคาญเสียงนั่นเสียงนี้ก็เลยไม่สบายใจแต่ถ้าเรามาเหมือนมาวัดธรรมทานเนี่ยเอามารู้ว่าอะไรมันทำให้ยุ่งใจตัดมันวัดไม่ให้มีเสียงรำคาญแม้มีงานศพก็ไม่ให้ยุ่งมีเสียงทำเงียบให้โยมได้นั่งสบายใจได้พิจารณากรรมฐานบริเวณวัดก็ทำให้มันร่มรื่นให้สะอาดโยมมาถึงนั่งแล้วใจมันสบายไม่มีปัญหาอะไรนี่เรียกว่าพักผ่อนการพักผ่อนแท้จริงนั่นต้องไปพักที่เงียบๆถ้าเราไปในป่ามันก็เงียบเหมือนกันแต่ว่าอันตรายอีกไปนั่งอยู่ในป่าเดี๋ยวถูกที่อีกแล้วมันเป็นทุกข์เองไปไม่ไหวเราต้องหาที่วัดอย่างนี้เรามาพักผ่อนเพื่อนคนไหนบ่นว่ากลุ้มใจว่าเอาไปกับฉันพามาวัดเนี่ยมาวัดมานั่งเงียบหรือมาสนทนาธรรมกับพระสงฆ์องค์เจ้าเพื่อปรึกษาปัญหาชีวิตเรียกว่ามาปรับปรุงชีวิตกันอย่างนั้นปรับปรุงชีวิตการปรับปรุงชีวิตนั้นต้องปรับปรุงด้วยธรรมะไม่ใช่ปรับปรุงด้วยการดูหมอด้วยการสะเดาะเคราะห์หรือด้วยการทำอะไรเสี่ยงทายด้วยประการต่างๆอย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นการปรับปรุงชีวิตอย่างถูกต้องแท้จริงเราจะมาปรับปรุงชีวิตมันต้องมาอย่างนี้มาปรับปรุงที่วัดมาฟังธรรมรับเอาธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันทางวัดก็เตรียมพร้อมที่จะช่วยญาติโยมในเรื่องธรรมะในเรื่องการฝึกจิตในเรื่องการแนะแนวทางให้ญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจในสิ่งทั้งหลายตามสภาพที่เป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไรจิตใจจะได้สบายนี่เรียกว่าเรามาพักผ่อนที่วัดเพราะงั้นใครที่มีความวุ่นวายใจหรือว่ามันมึนหัวด้วยการงานมันหนักเนี่ยหนักหัวหนักนี่ที่เราพูดว่าแหมหนักหัวเต็มทีแล้วมันหนักด้วยอะไรความจริงไม่ได้หนักด้วยอะไรมันเพิ่มเป็นน้ำหนักขึ้นในหัวไม่ใช่เราใช้ความคิดมากแล้วมันมึนงงสมองมันทำงานหนักมันก็ล้ามันก็เหนื่อยสมองมันก็เหนื่อยเหมือนกันใจมันก็เหนื่อยเหมือนกันร่างกายก็เหนื่อยเหมือนกันมันเหนื่อยทั้งนั้นเราก็ต้องการพักเมื่อมาพักก็ต้องทำใจให้มันว่างจากสิ่งที่เราเคยหนักใจเราคิดอะไรในมันหนักเราไม่คิดเราได้ยินอะไรมันหนักเราไม่ได้ยินเห็นอะไรมันหนักเราก็ไม่ให้เห็นอะไรที่มันจะเกิดความไม่สบายใจเราหนีจากสิ่งนั้นมานั่งหลับหูหลับตาใช่ไหมทำใจให้สงบด้วยการเจริญกรรมฐานภาวนาเจริญกรรมฐานก็คือว่าพักใจเรามาพักใจเพื่อให้ใจเกิดความสงบขึ้นแล้วเราก็จะได้กำลังเพิ่มขึ้นถ้าพูดตามแบบเครื่องยนต์ก็เรียกว่ามาชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มพลังงานให้มันอีกหน่อยนึงสตาร์ทเครื่องจะได้ติดทันทีเพราะว่าใช้มานานแล้วมันกำลังไฟมันไม่มีแล้วน้ำอันนั้นก็ไม่มีแล้วเราก็เติมลงไปเติมแล้วก็มีกำลังไฟเพิ่มมีกำลังจิตสูงขึ้นสามารถจะแทงทะลุในอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นรบกวนจิตใจนี่การมาในมุ่งอย่างนี้เรามาวัดที่เรามุ่งมาอย่างนี้ผู้ใดที่จิตใจหมกมุ่นอยู่กับงานการควรจะมาพักอย่างนี้แต่ว่าคนโดยมากก็ไม่ค่อยคิดอย่างนี้อีกพอหมกมุ่นเขาก็ไปเลี้ยงกันไปเลี้ยงกันดื่มเหล้าดื่มเบียร์นั่งดูอะไรมันเพลินไปนี่มันไม่ใช่แก้นะมันเพิ่มความยุ่งยากทางจิตใจเพราะว่าเราไป
สนุกสนานร่าเริงอย่างนั้นเขาเรียกว่าเปลี่ยนอารมณ์แล้วนั่นเองครั้งหนึ่งเราเคยมองตรงนี้มันรำคาญไปมองตรงนี้ซะมองตรงนี้รำคาญมองตรงนี้ซะมันก็อยู่ในเรื่องรับรู้อารมณ์นั้นนั่นเองยังไม่ใช่เป็นการพักผ่อนอะไรแล้วการเปลี่ยนอารมณ์เนี่ยบางครั้งเราเปลี่ยนไปในทางที่เพิ่มอะไรเพิ่มราคะเพิ่มโทสะเพิ่มโมหะให้แก่จิตใจเพิ่มความกำหนัดยินดีหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินในสิ่งนั้นแล้วมันก็เกิดปัญหาอีกเพราะว่าเราต้องจับจ่ายใช้สอยแล้วถ้าเราไปในที่ที่มันไม่มีสิ่งเหล่านั้นก็รำคาญอีกแต่ไปทำงานบ้านนอกบ้านนาไม่มีแสงเสียงให้ดูก็รำคาญใจเราก็ต้องมาหาสิ่งนั้นมาหาก็ต้องจ่ายเงินจ่ายทองเพื่อซื้อความสุขทางตาหูจมูกลิ้นใจไปซื้อสิ่งเหล่านั้นมาเงินมันไม่อำนวยก็เกิดเป็นปัญหาเกิดความทุกข์ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินการทองมันเพลินไปสนุกมากไปในสิ่งยั่วยุเหล่านั้นเงินตัวไม่พอเอาเงินบริษัทไปใช้ก่อนพอเขามาตรวจบัญชีเงินขาดไปเยอะแยะขาดมากมายแล้วคนบางคนฉลาดเอาไปมาทีละน้อยๆทีละไม่มากแต่ว่ามันหลายปีเขาไม่รู้พอรู้เขาแหมเป็นแสนเงินเป็นแสนตายแล้วเอาเงินที่ไหนมาคืนให้เขาเพราะฉะนั้นก็ต้องออกจากงานก็ไม่พอเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายไม่มีเงินให้ติดคุกติดตารางเป็นคดีอาญาขึ้นมาชีวิตหมดค่าไม่มีความหมายต่อไปนี่คืออันตรายที่เราพักผ่อนไม่ถูกทางเรียกว่าพักใจไม่ถูกพักใจด้วยการเปลี่ยนอารมณ์นั้นมันทำให้เกิดเสียหายได้ง่ายทำให้เกิดวุ่นวายแล้วของยั่วทั้งหลายนี่มันทำให้คนติดเราไปว่าไปชอบเล่นบิลเลียดต้องเล่นเป็นบ้าเป็นหลังไปเลยพอถึงเวลาต้องไปเดินแบกไม้เรียนแทงมันไปแล้วก็พนันกันแพ้ไม่ได้ไม่ยอมเอาอีกเรียนกันไปจนดึกดื่นเที่ยงคืนจึงกลับบ้านก็เมาสะเงาะสะแงะมาเพราะว่าต้องกินอะไรดื่มอะไรเข้าไปมั่งเกิดปัญหาในครอบครัวเกิดปัญหาแก่ลูกเต้านี่เปลี่ยนอารมณ์อย่างนั้นมันเกิดปัญหาหลายเรื่องหลายประการสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ชีวิตเราด้วยประการต่างๆในทางศาสนานั้นท่านสอนให้ตัดไม่ให้เพิ่มการเพิ่มนั้นมันยุ่งให้ตัดอารมณ์ให้ตัดสิ่งที่ทำให้เราสนุกสนานเพลิดเพลินยินดีแต่ให้เอาสิ่งนั้นออกไปเสียแล้วก็มาหาความสงบทางจิตใจมาพิจารณาให้เห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายตามสภาพที่มันเป็นอยู่จริงๆเกิดปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจคนเราที่มีความสุขในทางวัตถุถ้าไปพบความสุขที่แท้จริงแล้วก็จะเห็นชัดว่ามันไปกันเลือกเกินเหมือนกับเจ้าชายองค์หนึ่งเขาเรียกว่าเจ้าชายพัทธิยะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าเวลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองกบิลพัสเพื่อโปรดพระญาติพระวงศ์โปรดพระพุทธบิดาด้วยญาติทั้งหลายท่านเมื่อไปโปรดแล้วพวกเจ้าชายสักยะหนุ่มๆนี่คิดกันว่าเราควรจะบวชบ้างบวชตามพระพุทธเจ้าเพราะคนอื่นๆก็บวชกันเยอะแยะเขาช่วยงานพระพุทธเจ้าพวกเราในวงสักยะนี่ก็น่าจะไปบวชกันมั่งเขาก็เลยคิดกันแล้วออกบวชพร้อมกันหลายคนด้วยกันเช่นพระอานนท์อานุรุตแล้วก็พัทธิยะรวมทั้งหมดรวม7 คนทั้งเทวทัตด้วยอุบาลีช่างตัดผมอีกคนช่างตัดผมของพวกเจ้าชายนะนายไปบวชแล้วกูจะตัดใครต่อไปบวชด้วยดีกว่าเลยก็ไปบวชกันหมดแต่เวลาบวชนี่พวกเจ้าชายบอกว่าอุบาลีนี่เดินหลังเราตลอดเวลารับใช้เราตลอดเวลาจะบวชแล้วให้บวชก่อนนะเราจะได้บริการอุบาลีมั้งเลยให้บวชก่อนจะได้เป็นผู้มีอาวุโสแล้วพวกสักยะที่บวชทีหลังก็จะได้ให้เกียรติให้เคารพอันนี้เป็นประชาธิปไตยในจิตใจของท่านเหล่านั้นขึ้นมาแล้วไม่ถือว่าฉันเป็นเจ้าชายฉันต้องบวชก่อนแต่ให้คนใช้บวชก่อน
จะได้ทำความเคารพคนใช้บ้างจะได้ลดทิฏฐิมานะความถือตัวถือตนลงไปอีกเยอะๆเลยก็อุบาลีก็ได้บวชก่อนแล้วก็บวชพวกนั่นต่อมาองค์หนึ่งที่ชื่อพัทธิยะนี่เคยเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งพระราชาเมืองกบิลพัสดุบ่อยๆเป็นเจ้าแผ่นดินชั่วทั้งชั่วคราวนะเป็นบ่อยๆทำหน้าที่นี้บ่อยๆท่านเมื่อไปบวชแล้วไปพบความสงบสุขที่แท้จริงเมื่อไปอยู่ในป่าก็ได้เปล่งวาจาว่าสุขขังวัตตะสุขขังวัตตะถ้าแปลเป็นไทยพูดภาษาชาวบ้านหน่อยก็ว่าสุขจริงเว้ยสุขจริงเว้ยอย่างนั้นไปนั่งตรงไหนก็มักจะพูดโอ้ยสุขจริงเว้ยสุขจริงเว้ยพระทั้งหลายได้ยินว่าโอ้ยท่านองค์นี้ถ้าจะคิดถึงบ้านคิดถึงความสุขในวังความสุขที่ได้รับจากความสบายในวังหลวงจึงไปนั่งเพ้ออยู่ในป่าว่าสุขจริงเว้ยสุขจริงเว้ยก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ดำรัสให้มาเฝ้าท่านเมื่อมาเฝ้าพระองค์ก็ถามว่าพัทธิยะได้ข่าวว่าเธอไปนั่งอยู่ในป่าในใต้ต้นไม้เรือนว่างในถ้ำณที่ใดที่หนึ่งซึ่งสงบเงียบเธอเปล่งวาจาว่าสุขขังวัตตะสุขจริงเว้ยสุขขังวัตตะสุขจริงเว้ยมันหมายอะไรมันสุขอะไรกันท่านก็บอกว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริงซึ่งข้าพระองค์ไม่เคยได้รับครั้งหนึ่งข้าพระองค์อยู่ในวังได้ตำแหน่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินต้องทำงานทำการบริหารประเทศไปไหนต้องมีราชองครักษ์ถือดาบ4 คนเดินตามข้างหน้า2ข้างหลัง2แม้เวลานอนก็ต้องมีทหารยืนเฝ้าที่ประตูเพื่อป้องกันภัยอันตรายมีแต่ความสะดุ้งหวาดเสียวมันก็เป็นสุขเพียงชั่วทั้งชั่วคราวไม่ถาวรอะไรแต่ขั้นเมื่อได้สละราชสมบัติออกมาบวชแล้วไปนั่งใต้ต้นไม้สบายไปนั่งในถ้ำก็สบายไปนั่งอยู่ล้อมฟางก็สบายไปนั่งอยู่ในเรือนว่างหลังไหนที่ไหนมันก็สบายทั้งนั้นไม่มีความรู้สึกว่ามีใครจะทำร้ายเราหรือมีใครจะเป็นศัตรูแก่เราจิตมันว่างมันสงบข้าพระองค์จึงได้พูดว่าสุขขังวัตตะสุขจริงเนาะสุขจริงหนอมันสุขตรงนี้นี่คือความสุขที่แท้เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งไปกว่าความสงบใจไม่มีท่านว่าอย่างนั้นไอ้สุขอื่นนั้นมันสุขอะไรสุขจากการได้เห็นรูปทางตาได้ฟังเสียงทางหูได้กลิ่นทางจมูกได้กินอาหารอร่อยได้จับได้ต้องสิ่งที่เราพึงใจหรือว่าใจมันพุ่งคิดไปฝันไปในเรื่องอะไรต่างๆนี่มันก็เป็นความสุขที่ชาวโลกเขาว่ากันเขาเรียกว่าอามิสสุขความสุขที่เกี่ยวด้วยอามิสต้องมีเหยื่อคือวัตถุเป็นเครื่องล่อถ้าไม่มีเหยื่อมาล่อสุขอย่างนั้นไม่มีมันก็ต้องแสวงหาถ้าเราเคยสุขด้วยการดูต้องไปดูสุขด้วยการฟังก็ต้องไปหาฟังสุขด้วยการดมต้องหามาดมมันเด็กนักเรียนนะชอบดมทิมเนอร์ดมให้ตายไวๆไม่ใช่เรื่องอะไรมันรู้สึกว่ามันสบายแต่มันได้ดมแล้วปุ๊บสำลีแล้วก็นั่งดมไปพ่อแม่เนี่ยว่ามันเป็นหวัดไอ้หนูมันเป็นหวัดนะไอ้หนูมันเป็นหวัดมันดมยารู้ไหมว่าลูกจะสิบหายแล้วไปดมอะไรก็ไม่รู้ก็แล้วนี่มันเป็นอย่างนี้มันเพลินกับสิ่งเหล่านั้นเพลินกับดมเพลินกับรสอาหารเพลินกับความสนุกต่างๆหรือคนดื่มเหล้านี่พอดื่มเหล้าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสุขมันเป็นสุขอย่างไรดื่มเหล้าคือมันลืมอะไรลืมเนื้อลืมตัวลืมว่ากูเป็นใครลืมตำแหน่งลืมหน้าที่แล้วก็พูดตามสบายทำอะไรก็ตามสบายแม้เป็นคนอายุมากแล้วยังร้องเพลงเหมือนเด็กๆก็ได้มันสนุกตรงนั้นเลยมันสนุกตรงที่มันไม่เป็นผู้เป็นคนนี่ไม่ใช่อย่างอะไรแล้วมันก็ติดในความสนุกเหล่านั้นเมื่อติดก็ต้องไปดื่มบ่อยๆไปเที่ยวไปแสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้ญาติโยมผู้หญิงบางคนก็แม้เล่นไพ่พอได้ล้อมวงมันเพลินลืมกินข้าวลืมข้าวห้องน้ำจะไปก็ยังไม่ได้มันไม่คืนต้องว่าต่อไปมีเรียกว่าติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาเพลินไปกับไพ่
แต่พอหยุดเล่นไพ่แล้วโทมเลยนอนหาเด็กมานวดเอวนวดหลังนวดแข้งนวดขาพอถึงเวลาไปอีกแล้วไม่รู้จะเข็ดจะหลับนี่เขาเรียกว่าเหยื่อมันล่อให้ไปหลงไหลเพลิดเพลินพวกดูหนังก็ต้องไปดูพวกฟังเพลงก็แหมติดใจเสียงเพลงมันเหลือเกินนะไอ้ความจริงไอ้เพลงที่ร้องก็ไม่ได้เรื่องอะไรราวอะไรมันเดินไปเวียนมาอย่างนั้นแหละไม่ได้สาระอะไรแล้วก็ชอบฟังสนุกไปกับเสียงเหล่านั้นสนุกไปกับอะไรต่างๆมันต้องมีของมาช่วยเหลือให้เกิดความสุขขาดเมื่อใดไม่เป็นสุขเราจึงได้ยินคนบางคนแม่ฉันขาดสิ่งนั้นฉันอยู่ไม่ได้ฉันขาดเสียงเพลงฉันอยู่ไม่ได้ฉันขาดรูปฉันอยู่ไม่ได้ขาดอาหารประเภทนั้นฉันอยู่ไม่ได้ตายแล้วมันก็ยุ่งแล้วนะคนนั้นเองมันไปขาดไม่ได้แล้วชีวิตมันจะแย่แล้วนะเรียกว่าตายแล้วเหมือนกันเขาเรียกว่าตายทางจิตใจมันตายไปจากความสงบจากสิ่งที่เป็นของเดินของแท้มันไปติดอยู่ในสิ่งจอมปลอมมันไม่ใช่ความสุขแท้แต่เมื่อใดเราได้ประสบความสุขแท้ก็เรียกว่าเป็นความสุขที่ไม่ต้องมีอะไรมาเจือปนเป็นความสุขจริงๆพระผู้มีพระภาคเมื่อหลังจากตรัสรู้แล้วเฉวยวิมุตติสุขนี่วิมุตติสุขคือสุขที่เกิดจากหลุดพ้นเกิดจากไม่มีพันธะไม่มีเครื่องรึงรัดจิตใจคนเราธรรมดานี่มันมีพันธะมีเครื่องรึงรัดจิตใจเราจะติดอยู่ในสิ่งเหล่านั้นพระองค์พระพุทธเจ้าท่านดิ้นรนด้วยปัญญาพ้นไปต่อพ้นแล้วได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพนะบริเวณต้นโพนะต้นจิกแล้วก็ต้นอะไรหลายแห่งตรงนั้นนะตั้ง49 วันไม่ใช่เล็กน้อยไม่ได้ฉันอาหารอะไรอยู่ได้ด้วยปีตินี่เขาเรียกว่าปีติปัฏฐานมีปีติเป็นอาหารอยู่ด้วยความสุขในความหลุดพ้นในความสงบไม่ต้องฉันอาหารเลยเป็นเวลาถึง49 วันอยู่ได้ไม่เห็นลำบากอะไรนี่มันเป็นความสุขที่หล่อเลี้ยงจิตใจไม่ต้องมีอาหารที่เป็นวัตถุแต่ว่ามีอาหารแท้คือปีติเป็นอาหารเขาเรียกว่าปีติปัฏฐานสวิสามะเทอาภัสรายถาเหมือนกับเทพดาอยู่ในชั้นอาภัสรพรหมเขาไม่กินอาหารพวกนี้เขามีความสงบคนที่สงบจะไม่กินอาหารถ้าคนเข้าฌานน่ะคนเข้าฌานนั่งเข้าฌานอย่างนี้7 วันไม่ดื่มไม่รับทานอาหารเลยนั่งเฉยอยู่7 วันนะอยู่ได้อยู่ได้ด้วยปีติในฌานมีความสุขอยู่ในเรื่องอย่างนั้นแล้วก็พอครบเวลาที่อธิษฐานไว้ก็ออกไปพอออกไปมันก็ต้องกินอาหารแล้วต้องมีของหล่อเลี้ยงร่างกายเพราะปีตินั้นมันหายไปเสียแล้วนี่เรียกว่าเพื่อความสุขที่แท้เราจะแสวงหาความสุขโดยไม่ต้องเสียเงินโดยไม่ต้องส่งเสริมสิ่งชั่วร้ายเดี๋ยวนี้ชาวโลกกำลังสร้างความสุขด้วยวัตถุก็ต้องส่งเสริมสิ่งชั่วร้ายขึ้นในสังคมส่งเสริมเรื่องบาร์เรื่องไม่คลับเรื่องอะไรต่ออะไรเพื่อให้คนมันสบายแต่ว่าจิตใจคนตกต่ำลงไปอยู่กับกิเลสไปอยู่กับสิ่งแปดเปื้อนด้วยประการต่างๆอันนี้ก็มีการกวดขันกันขึ้นก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์หนังสือพิมพ์ก็เขียนว่าท่านมหาจำลองว่างั้นอย่างนี้ด้วยประการต่างๆความจริงนั้นเขาคิดว่าควรจะได้ปฏิบัติตามกฎหมายไอ้ที่เป็นมาแล้วนะคือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายทำอะไรตามชอบใจจิตใจคนก็แตกกันไปหมดแล้วเกิดอะไรอาชญากรรมมากขึ้นเด็กหนุ่มเด็กสาวเสียผู้เสียคนเพราะไอ้สิ่งยั่วยุทั้งหลายเหล่านั้นลูกวุ่นวายประเทศชาติของเราจะเสียจึงต้องมีการกวดขันให้เบาๆลงหน่อยให้ตรงตามเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้ก็เป็นการยับยั้งนั่นเองห้ามล้อไม่ให้ไหลเลื่อนไปสู่เหวลึกเร็วเกินไปแต่คนมันติดในสิ่งเหล่านั้นมันได้ประโยชน์เขาก็ไม่พอใจทำให้เกิดเป็นปัญหาเราทั้งหลายจึงควรจะได้ช่วยกันเปลี่ยนจากความสุขแบบนั้นมาหาความสุขแบบสงบทางจิตใจลองหัดนั่งทำใจให้สงบเสียบ้างแล้วท่านจะรู้สึกว่ามันแตกกัน
เมื่อก่อนเคยวุ่นวายเคยเร่าร้อนเคยขึ้นเคยลงตื่นเต้นกับเหตุการณ์ต่างๆแต่ต่อมาที่เราฝึกจิตบ่อยๆเราเฉยๆเราไม่ตื่นเต้นต่อสิ่งเหล่านั้นตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็เฉยๆเรามองเห็นสิ่งนั้นว่ามันไม่แปลกอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่นิดหนึ่งแล้วก็สลายไปไม่มีอะไรคงทนไม่มีอะไรถาวรที่เราจะไปจับไปฉวยเอาว่าเป็นตัวเราเป็นของเราขึ้นมามันเป็นแต่เพียงสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นไหลไปแล้วก็ดับไปเท่านั้นเรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าทำเป็นรูปสามเหลี่ยมก็เรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วจะไปฉวยเอาอะไรว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาลองคิดถึงในใจของญาติโยมทุกคนว่าเรามีทุกข์ด้วยเรื่องอะไรด้วยปัญหาอะไรแล้วสุดไอ้นั้นน่ะมันคืออะไรเนี่ยเรามาแยกวิเคราะห์วิจัยให้ไปให้มันดีแล้วเราก็จะมองเห็นไม่มีอะไรที่จะวุ่นวายใจสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเหมือนกับกระแสน้ำกระแสลมกระแสน้ำนี่มีแต่ไหลไปไหลออกทะเลไหลไปไม่รู้จักหยุดจักยั้งเราจะไปกั้นให้มันหยุดก็ไม่รู้จะกั้นทำไมเป็นว่าแต่จะเอาน้ำไปใช้เพื่อการเพาะปลูกเขาก็กั้นไม้แต่มันก็หยุดไม่ได้มันต้องไหลออกไปทางอื่นต้องมีเหมืองระบายถ้าขืนกักไว้มากๆทำนกมันก็พังเหมือนกันอยู่ไม่ได้เขื่อนยันทีว่าแข็งแรงก็ยังระบายออกให้ไหลไปตามช่องเพื่อประทานกังหันไฟฟ้าเราได้ใช้ไฟกันอยู่จนทุกวันนี้มันก็เป็นกระแสที่ไหลไปลมก็ผ่านไปน้ำก็ผ่านไปเวลาก็ผ่านไปอารมณ์ทั้งหลายจะเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสิ่งสัมผัสถูกต้องได้นั่นก็ผ่านมาผ่านไปเราลองคิดดูตั้งแต่เราเกิดมานี่อะไรผ่านมาผ่านไปเยอะแยะแล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันผ่านมาผ่านไปเราชอบไปจับมันไว้ไปยึดมันไว้ไม่ยอมให้มันผ่านไปไปจับไว้เหมือนกับหนุมานไปจับรถราทิตในเรื่องรามเกียรติ์นะพุ่งไปเลยดีที่ขนเพชรมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งไม่จ่ายราทิตย์เห็นก็เลยเป่ารวดเอาเป็นกันต่อไปอันนี้มันเป็นอย่างนั้นนะเราก็จะไปจับไอ้สิ่งที่กำลังพุ่งนี้จับออกมาไว้แล้วเย็นใจไหมสบายใจไหมเป็นทุกข์ไหมเราลองคิดดูดิในขณะที่เราไปคิดถึงอะไรหรือว่าจับฉวยอะไรเอามาเป็นของเราเนี่ยเราสบายใจไหมเราร้อนใจไหมเราวุ่นวายใจไหมลองคิดดูถ้าคิดดูก็มองอย่างนี้ทำไมพอเรานึกถึงสิ่งนั้นเราไม่สบายใจเราร้อนอกร้อนใจเรามีปัญหาแต่ว่าคนมันก็ชอบนึกชอบสร้างรู้สึกว่ามันตื่นเต้นดิมันตื่นเต้นแล้วก็เลยนั่งคิดนั่งนึกบางทีก็ร้องไห้น้ำตาไหลยิ่งร้องยิ่งดีมันได้กินแกงเผ็ดนะน้ำมูกออกรัวไหลอร่อยสุดซาไม่อร่อยอะไรกินทั้งน้ำมูกน้ำตาแต่มันไม่ได้เรื่องอะไรสู้กินปกติไม่ได้กินแกงจืดไม่มีรสมีชาติเคี่ยวกลืนลงไปไม่ต้องเหือไหลไขย้อยไม่ลำบากไม่ดีกว่าอารมณ์ทั้งหลายตุ้มใจเรื่องอะไรมันเป็นความหลงไหลมัวเมาที่ไม่เข้าเรื่องทำให้เกิดอารมณ์ไม่ดีทำให้ประสาทไม่ดีร่างกายไม่ดีก็ลงโทษตัวเองแต่นั้นเองเราจึงควรจะคิดในแง่ใหม่มันไม่มีอะไรที่น่าจะเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเราไม่มีอะไรที่น่ารักน่าเอามันเป็นแต่เพียงธรรมชาติเกิดขึ้นไหลไปแล้วก็ดับไปในที่สุดเท่านั้นแม่ตัวเราก็เป็นอย่างนั้นตัวใครๆมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปวิตกกังวลอะไรกับสิ่งเหล่านั้นเรามานั่งไหว้พระสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบเป็นเวลาเช่นเวลากลางคืนจะนอนก็เอาไหว้พระสวดมนต์พิจารณาร่างกายของเราเองของใครๆว่าไม่มีอะไรที่เป็นสาระเป็นแก่นเป็นฐานที่เราจะไปเที่ยวคิดไปวุ่นวายใจแล้วก็นอนให้สบายตื่นเช้าทำใจให้สบายให้จิตมันไม่วุ่นวายไม่เศร้าหมองแล้วเราก็วางแผนว่าวันนี้เราจะทำงาน
ด้วยใจรักด้วยความขยันด้วยความเอาใจใส่ด้วยการใช้สติปัญญาเพื่อให้งานสำเร็จเป็นไปด้วยดีชีวิตจะได้ไม่วุ่นวายไม่สับสนเราคิดอย่างนั้นจิตมันก็จะสงบขึ้นตามสมควรแก่ฐานะดังที่ได้กล่าวมาเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตจิตใจแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก็พอสมควรแก่เวลา